สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง Because Life is a Journey นะครับวันนี้พวกเราพามาชมทะเลหมอกกันสวยๆนะครับบนเส้นทางนะครับของจุดชมวิวซุยถังนะครับบริเวณนี้จะเป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปที่ดอยอ่างขางนะครับก่อนที่เราจะขึ้นดอยอ่างขางอันนี้ขึ้นมาจากทางเชียงดาวนะครับก็จะมาเจอจุดชมวิวซุยถังนะครับก็อยากให้นักท่องเที่ยวที่มานะครับจอดแวะดูทะเลหมอกกันก่อนนะครับเพราะว่ามุมนี้นะครับมีทะเลหมอกสวยๆนะครับให้ชมกันซึ่งในวันที่เรามานะครับก็ทะเลหมอกค่อนข้างหนาแน่นมากนะครับวิวสวยมากเลยนะครับก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมกันก็มากมายนะครับในวันนี้นะครับที่เรามากันตรงนี้จะห่างจากดอยอ่างขางก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับถ้ายังไงก็ก่อนที่จะขึ้นดอยอ่างขางมาแวะชมได้นะครับบริเวณนี้ก็จะมีจุดนักท่องเที่ยวมายืนตรงระเบียงตรงนี้นะครับซึ่งก็ได้อยู่ใกล้ชิดทะเลหมอกเลยนะครับซึ่งมุมตรงนี้ก็สามารถมาเก็บรูปภาพกันได้นะครับนอกจากนั้นตรงบริเวณนี้ยังมีจุดให้กางเต็นท์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบวิวแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะมาจับจองขอสถานที่เขาเพื่อจะทำการกางเต็นท์ได้นะครับทะเลหมอกที่เราถ่ายทำก็ค่อนข้างสวยนะครับในวันที่อากาศเย็นสบายมากนะครับช่วงนี้ก็เลขตัวเดียวนะครับที่เราขึ้นมาในก่อนขึ้นดอยอ่างขางนะครับทะเลหมอกสวยมากเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปที่พวกเราถ่ายทำนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ